มีนักวิเคราะห์ของกัมพูชานะคะได้ออกมาประกาศว่าประเทศกัมพูชาตอนนี้โดนด้อยค่ามากเกินไปที่หลายๆประเทศนั้นมองว่ากัมพูชาพึ่งพิงจีนมากเกินไปโดยได้มีการเปิดเผยบทวิเคราะห์ว่ากัมพูชานั้นพึ่งพิงจีนมากเกินไปซึ่งอันที่จริงประเทศกัมพูชาสามารถผลิตสินค้าอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สามารถส่งออกสินค้าเองได้ซึ่งราคาที่กัมพูชาทำได้นั้นน่าจะมีต้นทุนต่ำที่สามารถได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเวียดนามและสิงคโปร์ด้วยซ้ำโดยมีรายงานการลงทุนของอาเซียนในปี 2019 ที่ได้เปิดเผยว่าปี 2018 การลงทุนของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มาถึงจุดสูงสุดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศก็มุ่งเข้าสู่กัมพูชาซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการอยู่ที่มูลค่า 3.1 พันล้านดอลลาร์ในปี 2560 โดยมีมุมมองของภูมิภาคสิงคโปร์และเวียดนามที่เป็นหนึ่งในกลุ่มของประเทศที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากการลงทุนโดยจีนซึ่งหากประเทศกัมพูชาได้รับเงินลงทุนเพียงประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ก็จะถือเป็นการเทคโอเวอร์โดยจีนเพราะว่ามีนักธุรกิจชาวจีนเข้ามาลงทุนในกัมพูชาเป็นจำนวนมากและหากเปรียบเทียบกันการลงทุนของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้สหรัฐมักจะเปิดเผยว่าตัวเองเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การลงทุนของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 359.9 พันล้านดอลลาร์ในปี 2565ซึ่งส่วนใหญ่การลงทุนของสหรัฐอยู่ในประเทศสิงคโปร์โดยมีมูลค่าสูงถึง 309.4 พันล้านดอลลาร์แม้ว่าสหรัฐจะบอกว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะทำให้หลายประเทศเข้าใจผิดเนื่องจากการลงทุนในสหรัฐนั้น 86% กระจุกตัวอยู่ในประเทศสิงคโปร์เพียงประเทศเดียวซึ่งสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตและมีเทคโนโลยีระดับสูงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐและจีนก็ให้การยอมรับและไม่มีใครบอกว่าสิงคโปร์นั้นพึ่งพาเศรษฐกิจของสหรัฐมากเกินไปแม้ว่าสิงคโปร์จะอนุญาตให้กองทัพเรือของสหรัฐมาใช้ฐานทัพตามเงื่อนไขการเช่าแต่ว่านั่นเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรให้กับประเทศสิงคโปร์ซึ่งชื่อเสียงของสิงคโปร์นั้นก็ไม่เคยเสื่อมเสียเลยเนื่องจากบรรณาธิการของสื่อส่วนใหญ่เขียนบทความเพื่อเชียร์สิงคโปร์และเวียดนามแม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งในการวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาพวกเขาก็จะไม่เปรียบเทียบประเด็นเหล่านี้กับการที่สิงคโปร์นั้นพึ่งพาสหรัฐเหมือนกับการที่กัมพูชาพึ่งพาจีนแบบนี้โดยมีนักวิจัยชาวสิงคโปร์ส่วนมากเขียนบทความร่วมกับนักวิจัยชาวเวียดนามเผยแพร่บทความของเวียดนามและมีข้อโต้แย้งเพื่อเปรียบเทียบกับประเทศกัมพูชาและหลายคนก็ไม่เคยไปกัมพูชาและไม่เคยพูดคุยกับนักวิจัยและผู้กำหนดนโยบายชาวกัมพูชาเลยโดยในบทวิเคราะห์นี้นักวิจัยของกัมพูชากล่าวว่าประเทศกัมพูชาก็อยากเป็นเหมือนกับสิงคโปร์กัมพูชานั้นอิจฉาสิงคโปร์กัมพูชาต้องการทั้งสหรัฐและจีนแต่สหรัฐก็ไม่เคยมาลงทุนที่กัมพูชาเลยซึ่งจากมุมมองของกัมพูชาเองสหรัฐอเมริกาลงทุนไม่มากในกัมพูชาซึ่งเป็นปริมาณเงินที่น้อยแล้วก็ยังด้อยค่ากัมพูชาด้วยโดยพยายามขัดขวางโครงการลงทุนและโครงการพัฒนาหลายๆโครงการที่สำคัญเหมือนกับสุภาษิตเขมรที่บอกว่าถ้าไม่ช่วยพายเรือก็อย่ากั้นน้ำซึ่งนี่เป็นความรู้สึกของกัมพูชาที่รู้สึกกับการกระทำของสหรัฐที่พยายามจะขัดขวางการลงทุนของจีนในประเทศกัมพูชาส่วนมุมมองของประเทศกัมพูชาเองการที่สิงคโปร์และเวียดนามกล่าวหาว่ากัมพูชานั้นพึ่งพาจีนจนมากเกินไปทำให้กัมพูชารู้สึกว่าสิงคโปร์และเวียดนามเป็นประเทศที่ตระหนี่และใจแคบมากๆหรือว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าหากได้รับเงินลงทุนจากจีนเกือบ100,000 ล้านแล้วทำไมถึงไปโจมตีประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาที่ได้เงินลงทุนจากจีนเพียงไม่กี่พันล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นและขอย้ำอีกครั้งว่าบทความนี้เพียงต้องการนำเสนอมุมมองในเชิงเปรียบเทียบให้ผู้ที่อ่านบทความนี้พิจารณาได้ว่ากัมพูชานั้นสามารถลงทุนและขยายประเทศตัวเองได้เมื่อเปรียบเทียบกับสิงคโปร์และเวียดนามหรือไม่ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาควรจะได้รับการลงทุนจากสหรัฐและจีนมากขึ้นเพราะว่าความจริงแล้วกัมพูชาก็ไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นหุ่นเชิดของสหรัฐอเมริกาหรือเป็นหุ่นเชิดของจีนและไม่ได้หมายความว่าประเทศต่างๆควรจะแข่งขันกันเพื่อชิงเงื่อนไขคุณค่าให้ได้ว่าเป็นหุ่นเชิดของสหรัฐอเมริกาหรือจีนแต่ประเด็นสำคัญข
ของบทความวิจัยของชาวกัมพูชานี้ต้องการจะอธิบายว่าการที่หลายๆคนมองว่ากัมพูชานั้นเป็นหุ่นเชิดของจีนเมื่อพิจารณาจากระดับการลงทุนของจีนในปัจจุบันเป็นข้อกล่าวหาที่ใจแคบมากๆแล้วก็เป็นเพียงการมองระยะสั้นซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมเลยกับประเทศกัมพูชาหากมองจากมุมมองของภูมิภาคนี้ซึ่งนี่เป็นเพียงข้อโต้แย้งของนักวิจัยชาวกัมพูชาโดยนักวิจัยได้ทำการศึกษาอย่างละเอียดและมีมุมมองที่สมดุลมากขึ้นเกี่ยวกับการลงทุนมหาศาลของจีนที่มีในประเทศกัมพูชาโดยพวกเขาพยายามหาคำตอบว่าสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปสามารถเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาได้หรือไม่รวมถึงประเทศต่างๆยังต้องการกำลังการผลิตและการเข้าถึงตลาดซึ่งกัมพูชามีนักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากทางด้านกำลังการผลิตแต่ก็ยังต้องการการลงทุนจากสหรัฐอเมริกาและนักลงทุนจากสหภาพยุโรปเพื่อเข้าถึงตลาดทั่วโลกและความอยู่รอดทางเศรษฐกิจซึ่งกัมพูชาไม่สามารถตัดความสัมพันธ์กับจีนได้แม้แต่สหรัฐอเมริกาหรือสหภาพยุโรปก็เช่นกันซึ่งนี่อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้ว่าส่วนใหญ่นักวิจัยนั้นมองอะไรในมุมแคบแล้วก็มองในระยะสั้นๆและส่วนใหญ่มักจะใช้อคติกับกัมพูชาแบบดั้งเดิมเพื่อตราหน้าว่ากัมพูชานั้นเป็นเพียงหุ่นเชิดของจีนแต่ว่านักวิจัยทั่วโลกไม่ใช้ความเป็นมืออาชีพและข้อมูลทางวิชาการมาเปรียบเทียบกันในการวิเคราะห์ซึ่งล่าสุดในประเทศกัมพูชาก็ได้มีการออกมาประกาศว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาหรือ CHRC ได้กล่าวว่ากัมพูชานั้นกำลังมาถูกทางในการสร้างและพัฒนาประเทศที่รับประกันการใช้สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิมโดยมีการแถลงการหลังจากที่คณะผู้แทนเข้าร่วมประชุมของกัมพูชาได้เข้าร่วมคณะทำงาน UPR ครั้งที่ 46 ของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนณกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในการทบทวนรายงานของกัมพูชารอบที่ 4 ซึ่งมีจำนวนประเทศที่ลงทะเบียนทั้งหมด 100 ประเทศที่ให้ความคิดเห็นและแนะนำต่อกัมพูชาโดยผู้แทนของประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมดแสดงความขอบคุณกัมพูชาสำหรับความพยายามในการดำเนินการตามข้อเสนอแนะที่ยอมรับในอดีตตลอดจนความมุ่งมั่นและการดำเนินการในทางปฏิบัติในด้านสิทธิมนุษยชนโดยกล่าวว่าในคำแถลงนั้นมีความชื่นชมจากตัวแทนของหลายประเทศเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่ากัมพูชากำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องในการสร้างและพัฒนาประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานจะมีกว้างขวางมากกว่าเดิมและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยกล่าวว่าในเวทีนี้ไม่ใช่เวทีสำหรับการดูหมิ่นวิพากษ์วิจารณ์หรือโจมตีกันในประเด็นสิทธิมนุษยชนแต่ว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และดึงประสบการณ์ของกันและกันตามหลักการที่ได้กำหนดเอาไว้โดยความสำเร็จเหล่านี้รวมถึงการแนะนำกรอบกฎหมายเอกสารทางกฎหมายแผนงานทางการเมืองแผนปฏิบัติการและมาตรการอื่นๆที่สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทที่เกิดขึ้นจริงของกัมพูชาในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน